ว่ายหยังแม่นยังเนี่ยดนตรีอีสานเขาเอิ้นว่าจังได้ เขาเอิ้นว่าพินอ้าวไม่ใช่พินเฮียนคอยคือบ่เป็นจังสิเกี่ยวกันย้อนกันไม่ใช่พิษบาดฝรั่งโหไม่ไงพินวางซะแม่นยังฉันเนี่ยนี่หัวพินเขาเอิ้นว่าหัวหงโอ้นึกว่าแม่นหัวงูแม่นหัวงูไม่ได้อยู่นี่เนี่ยหัวงูแล้วมันอยู่ซ้ายอยู่ตรงหัวไปไงชาลี่อันนั้นมันบ่แม่นหัวงูไม่ไงหัวพญานาคอยู่เลยเป็นแบะตายนะแม่เล่นเป็นดูเล่นเป็นดูพอได้เล่นให้เบิ่งแน่อยากเห็นนะเดี๋ยวฮะไม่ยังคือก็ไอนั่นล่ะไออยากเห็นก็ว่าไออยากเห็นเนี่ยแม่อยากเห็นพลังคุณบอกว่าเป็นไม่เคยเป็นวัณโรคบอดวัณโรคนี่ยังมะเร็งพญาชาลี่อันนี้ไม่เคยบัดผือพอดีฝรั่งคนสนใจดนตรีพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาได้โอกาสที่เฮาจะเผยแพร่ถือโอกาสโชว์เลยใส่โชว์สนใจแล้วมั้งเล่นโชว์เลยเฮาเล่นเป็นบ่นออ้าวมันดังจังทีคือดังคือผลไม้ชนิดหนึ่งแท้มากันยังล่ะมากตองแรงดีไม่ดูงานดังต้องแรงดีที่มันดังแอปเปิลได้บ่ได้ตั้งแต่กำปั่นโอ้ยเอาดีบ้างวันดูดี one two threeผมรู้ตัวออกแล้วเฮ้ยมันไม่เคยเจอสารนี่เนี่ยมาขึ้นนักร้องแท้ไทยบ้านเฮานักร้องลูกทุ่งไทยวันมาสู่ผู้บอกคอยเก็บติดตายมามวนเอาไว้น้ำข่อยตกอ่านหมอลำโมเมนต์กดจักรพันธ์โมเมนต์กดที่ดาแล้วก็โมเมนต์ไม่เคยแก๊กสันแมนยังมาตัวพี่ตัวน้องเด็กผู้ไปในตัวเศร้ายังมาใส่หนักมึงก็ไม่หนาวก็ใจหนาวก็ใจยังมึงอย่าดึงอย่าดึงปล่อยยังบัดเธอมันหลุดมือกูมันหลุดบ่ล่ะก็กูนี่ละว่าตั้งใจให้มันหลุดกระต่ายกูว่าไม่ผู้ใดปล่อยเป็ดเทปมาตำตากูปุ๊บก็ได้หาทางทองมึงเอ้ยจังใดจังมาดึงออกคิดตรงไหนต้องกูแค่รถเป็นจะอยากเอาออกก็บ่เป็นเพี้ยนจะกูเรื่องแน่วิธีทำเขาโจกเขาหูมาจับแน่นๆแล้วก็ดึงโอ้ยบ้านนี้เราเป็นตายแต่ตับหล่นจับแน่นๆอย่าให้มันหลุดแล้วก็ดึงว่าจะงัดเกินดึงจะมาบ้างใส่ตากูกูจะไปน้ำมูได้บ่อันนี้จังสิไปอะไรกูว่าอยู่ว่าปฏิเสธมันอีกเดือนกูสงสัยได้ที่แรกเนาะกูก็ว่าอยู่ไม่เคยแจ็คสันจังได้คือจังสิวจังหนักต้องแรงวะกูก็เคยแต่ยังกล้วยเนาะมีคนเป็นไงพิษโอ้ยกู
กูก็รักสิเล่นไม่เกินมึงออกมาเห็นหนังก่อนละวะ ไม่ร้องเพลงในอัลบั้มโคตรงก บ้า บักมอดบักมอดห้องไปเพลงหนึ่งแล้วโรแมนติก บัดนี้ร้องตลกโตกห่าน ในนุ่มรถสุก มันเป็นที่ของเฮาแล้วเนี่ยตัวเข้าไปซะก่อน โอ้ยเขาจังไหนเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้ร้องดูเนาะ มันมีหลายเพลงนำกันเด้ เพลงไหนอีกกัน อีกเพลงหนึ่งม้วน เพลงไหน เพลงจ้ามาจ้ากิงจ้ากับยุหัน เอ้า ในชุดโคตรงกเนี่ย มันห้องยังไง จ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้าจ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้าหัวมึงไม่ได้คือเดี๋ยวก่อน ปากลุกตาคว่ เห็นมันเด็กอยู่ในโทรทัศน์ มันแล้วกูมากตอนเดียว ตอนใด ตอนสุดฟ้าค้อนออกจากท้องแม่มันใหม่ๆว่าโปไล่อยู่ใต้ทะเลน่ะ ลองมึง เอาร้องเบิ่งสิเฮ็ด จ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้า ไปแล้วบัง จ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้ามาจ้ากิงจ้านั่งเหงือกดินร้อยน้ำน้ำกลลูก อันแม่ร้อยน้ำกลลูก คือสักคนหล่อไม่ได้ลูก นี่น่ะตั้งจะไปเล่นกับปูปาจิเดิน โอ้ยปลาจีเดินยังไปอยู่ทะเลเดี๋ยวนี้ ปาจิเดินทะเลมาสิอึด เอาร้องเพลง เอาร้องกันร้อง เดี๋ยว ดนตรีมา เดี๋ยว หลัง เจ้าสิร้องเพลงบ่ ร้องล่ะเนาะ ตลกตรงหัน จ้า ไปแต่งชุดไหม เอาชุดนี้ร้องบ่ได้จะบอก นักร้องลูกทุ่งต้องผูกเนคไทใส่เสียนอก โอ้ย ไป เอาดอกคนแจกคนด้วยค่อยเด้ เออ แจ้งไหมกันบอก แต่งไหม ไปนี่ไปแจ้งตู่มา เดี๋ยวเขามาร้องท่า ว้ายนี่อย่างนี้บาดเนี่ย โอ้ยนี่ยังไง ดูใจกล่องด้วยไม่หอดแม่งจะบุญไหม โบแมงกับพูน ไม่หยังอ่ะ ขี่กันขาดอินแมงเมา ก็ได้ทีเดียวเดียว โอ้ย อยู่เสียงอีสานมาโดนคอยกะยังจนคือตอนคอยมารอดจากกระยานที่ขี่กะบอกมีขยังว่าถ้าโตบ่ทรงราคาวาสนาของพ่อใหญ่ยงวาสนาของพ่อใหญ่ยง เพลงหยัง ตายข้าวง เพลงตายข้าวง อยู่ในชวนโคตรงก โคตรงก เมย่องเป็นผู้ห้อง เออ เจ้าเซ็ตหยัง เงียวว่าสุด ข้าวออกมาอยากมาทัน เบิ่งเลย อืม ป้าเดี๋ยวมึงห้อยเงี้ยวเขาว่าเป็นทางจีซอน เงียวว่าสุดนะ ป้าตัวเขาปานี่ก็ใส่สุดนักเรียน หากินยากเด้ เอ้า ผู้จักว่าผู้บ่าวบ้านผือนี่มันมักสาวนักเรียนมันแดงสุดนักเรียนเขาแล้วมันหากินง่าย โอติ เออ พ่อได้กินบ่ล่ะ กะไข่อยู่ตัวแล้วพาได้พุทธได้เกิดอยู่ เออ ไปยืนอยู่หมองมื่นนี่ควักข้างหลังไวๆพุ่นละ เด้แง่งหนาขึ้นไป ล่มทวนพุ่นละ พากูว่าแม่ผู้ใดกูยืนมองตั้งโดนมาได้แท้มันมูเก้ากัน กูจักกันอยุ่ตัวอยู่ อีหามึงเอ้ยอีย่องแม่นว่าเนี่ย กันนี่แหละอียกคนโก เอ้า หากินน้ำข้นโง่โง่จักสิกินเท่าไรแห้งโกเงินใส่บ่มีจักบ่ อีย่องละอีย่องคนกู เอา อีย่องละอีย่องคนกูระวังขี่โผว่าเป็นหนังตาลุงระวังขี่โผว่าเป็นหนังตาลุง อันนี้ก่อนสด อันนี้บ่แม่นหนังตะลุงอันนี้แม่นพุ่งตัวบักฝ่ายขาโขงเอ้ยว่าถูก มึงจะไปแง่ห้างโมแดง อีย่องละอีย่องหลงทิพย์ เอ้า อีย่องละอีย่องหลงทิพย์เลือกกูสิบีบไข่หำของมึงบาดเธอไข่หำเสมอไงบาดเธอไข่หำเสมอไงระวังใกล้ๆกับประเทศคันลันสับพ่อไม่มีเข็มตาอ่อนเอาไปหมุนแท่นหมอนก็ได้ตัวหำ
กับบักฝ่ายตาท เอ้า ำบักฝ่ายกับบักฝ่ายตาทำมันบอมแมนหำนี่แมนหมดลูกมันเล่าบอถูกก็บักฝ่ายตาท โอ้ ำเนี่ยขึ้นบ่ท่าน หมดลูกจังไหนจังออกมาอยู่ทางนอก เดี๋ยวมันย้อน โอ้ตาย คือหนูอาจคิดถึงกันเราเห็นกันตั้งแต่ปีหนึงนี่5 ขวบบ้าง มันก็ปีนึงจังไหนขี่รถมานำกันเมื่อมือบักปอบ บ่เข้าใจกันนี่เด้อเนี่ย การแสดง โอ้ อุ้ยยัง ไม่ยังฝ่าย อุ้ยเป็นจังไหนบ้านมึงน้ำท่วมบ่ หัวแม่มึงไหนย่ำแรงถามบทเป็นย่ำ โมเมนต์ที่ผ่านมานั่นแหม โอ้บ้านกู เหตุการณ์เป็นจังไหนบ้านเมืองอ่ะบอกกูฟังไง โย่ว่าเพื่อนบ้านกูนี่ย่ำกลางเว้นมันกะแจ้งย่ำมือแรงมันกะคำมันแหละ โอ้ย ทางเป็นเด้อตื่นมือเศร้าตะเว้นขึ้นแดดนี่แล้วบ้านกู โอ้ย จักว่าเป็นจังไหนตะเว้นตกดินย่ำไหนคำย่ำนั่น โอ้ยโบกันแบบนี้ เป็นตะเงือดบ่บ้านมึงอยู่จังไหนกินจังไหนฝ่าย บ้านกูนี่เนาะไฮโลเลี้ยงดูเลี้ยงกินเนี่ย กินก็แม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่ก็แม่นขานั่นแหละ ตะเงือดบ่เอา แปลกความ แปล นี้ ก แปลก ให้ อืม แต่ว่าบ้านกูแปลกคนนั้นไว้ฝ่าย เป็นจังไหน จะมากินน้ำแล้วเงี้ยวออกมีแตะน้ำอ้อยต้อย อืม แม่น ยากว่าเป็นจังไหนเงี้ยวเป็นน้ำแม่บ้านกูเนี่ย สร้างเป็นเนาะบ้านกูคือกัน นั่นเป็นจังไหน กินเขาวล่องไปออกมาแล้วเป็นขี่ว่าทุกคนแม่ โอ้ย ไม่เราก็เป็นเขาคือเก่า แต่ว่าบ้านกูเป็นจังสี่ไว้ฝ่าย เป็นจังไหน เป็นจังสี่จะเห็นแห้งไปนะ เป็นยังไงบอก คอยเห็ดมึงมีแตะกระดูกนั่นมันเจ็บจับปอ เออ เอามา บ้านกูเป็นจังสี่ แต่ว่าผู้ใดตายนั้นใจขาดโลดไฟ โอ้ย กากว่าเป็นจังไหน อุ้ยขโมยเลี้ยงเป็นเลี้ยงตายมากกูหลักขนวดมึง เอ้าคือหอดกูเห็นยัง กูว่ามึงตายนี่จากกูแล้วอีหามงเอ้ยมึงขนาดสิตายอีหลีเนาะ ปอดเห็นไหมกูกินข้าวแซ่บกระดกกูบ่ตายง่ายดอกกูได้ยินแต่ข้าวแม่เท่าจันทร์แล้วใกล้สิตาย เอ้ามันไผแม่เท่าจันทร์ แม่มันละ อันแม่เท่าจันก็บ่ตายง่ายตัวว่าสิตายพ่อไม่ไงเข็มว่าใส่ เอาเถอะไป มันไผไม่ใช่เข็ม เมียพ่อยังยง มึงเว้าดีๆนะไฟมึงอย่าเอาข้าวมาพวกกูมาเว้านะใจเข็มแล้วมาตายง่ายดอกอ้วนคือหมานี่ว้าย อ้าวเอ้ยอย่าพ่อว่าหมากเลี้ยงแหลกตัว มึงเว้าเห็นอย่างกัน มันนี่มาถามข้าวกันต่อ อืม ถามรอด พาดยง ยังไฟ ปีนี้มันคือสดคือสายแท้ กูจ้อยก็เข้าเจ้าปีนี่ ดูสะบ้อนหน้าตานั่น เออ มึงใส่ครีมยี่ห้อหยังล้อยนกับบ่มีคุณน่ะมีแต่ห้อยรถไถ โอ้ อุ้ยอีหมาหน่อยอีกคือจืออีกคือจือ อันบักก้อจอเว้าละเปียใบหัวใบหาง เอาเชี่ยว เอา กัน กระเจียวกันนั่นนี่ ว้า นะ ย อีหมาหน่อยอีหมาหน่อย เอาแขวมึงจงไว้ถับปวดป่ะเดี๋ยวนี้ เอา มึงได้จงไว้ถับปวดป่ะแขวมึงเดี๋ยวเนี่ย เอาละนี่ผิด กู กัน จะตายไปเห็นบักวินหมาด้วยล่ะ แห้งขึ้น มันขั้วใช้เต้าหัวเบ้าเนี่ยก็จะเป็นเชี่ยวกูเฮ็ดออกมาจังไงมึงเกิดจะเป็นเชี่ยวกูทีเดียวเนี่ยอายลูกอายหลานอายพี่อายน้องนี่แม่น่ะกูเหยียบโบกข้อมึงเนี่ยแหละ โอ้ยก็กระบอกแต่ปากไงทำลายฟ้องของว่าสันว่ามันน้ำจิ้มลูกชิ้น จังไหนสิมากูเชี่ยวว่ะทีแม่มึงเห็นบ้านนี่มึงวันหนวดปลาหมึกติมึงเห็นบ้านนี่กูจะตียอหัวเอาเนี่ยล่ะนั่นหยังล่ะมึงสู้แค่หยังล่ะ เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดจังไหนเอา มึงอย่ามากูเชี่ยวกูกับมึงคนละรุ่น เจ้าอยากให้ข่อยโซ่เสียวแม่นบ่ นั่นละมันน่าเกลียด อยากให้ข่อยโซ่เสียวจ้ามข่อยแม่ข่อยจังสิเศร้า จริงไหน นี่จะเป็นมึงหนาเงินเนาะบักปอบเอ้ย ข่อยมาหาเงินแล้ว มึงเสียร้ายไปไหน 200เท่านั้นน่ะสิโซ่เอิ้นเสียว มึงดูถูกกูมึงว่ากูว่ามีเงินสิมึงคือเสียวน้อยแค่ โอ้ กูให้มึง1,000เลยมึงเอาว่าเท่าเอินกูเสียวเนี่ย เออ กูใจให้ เจ้ เว้ย เอ้ยคือสิร่ำสิรวยเนาะอ้วนร่ำบ่รวยคือสิบ่อื่นเอาเงินน่ะเนาะ บ้าเงินดอกให้มึงไปบ้านไร่อยู่ธนาคารน่ะกองไอ้เล่อยู่ เงินเจ้าบ่พี่ เงินพูน
อ้วนด้วย1,000บ่เอา มึงเสียเท่าไหร่ เอามา2,000 วัดให้กูไปขายของเมาก็เบียง พอใจเอามา เสี่ยวร้ายเนี่ย พอใจเจ้าเอา เอาซะนี่ ฮะ ไปใจให้บังไฟ อืม ไปชี้จ้างให้มันเศร้าเอินข่อยเชียวข่อยรับคานแล้วมือข่อยนอนอยู่ทางไหนมันไปกล้วยขาข่อยลุกไม่หมอมันว่าน่ะ มันลืมตี มันบ่ลืมดอกมันเจตนานี่ละข่อยชี้จ้างให้มันเศร้าเอินข่อยเชียวนี่เป็นพญานนี่ข่อยนี่ได้ 2,000นึงหรอกว่าจี 2,100ดอกข่อยย่านต้องข่อยตายป่านเหรอเลี้ยงเงินเนี่ย โอ้โอ้โอ้กระเป๋าแหม ฮะ กระเป๋าบ่ กระเป๋านั่นล่ะนี่มันเป็นลอกดอกหันลอกไงก็นี่ โอ้กระเป๋าใส่เงิน ใช้เงินโดยเฉพาะละ ปิกนิก กระเป๋ายี่ตอกมา โอ้ กระเป๋าปิงนิก โอ้มาหลายแต่ หลายเหลือเต็มกระเป๋าหุ่น โอ้นี่ดูไม่ผมเลยบอกมีแต่ตัวรับจำน มันโมเมน ำไม่ยัง ปากแห้งหลายตำรวจแห้งหลาย ไม่ยังอ่ะ บินเล็ก ตอนเมียออกมาต่อบ้านพื้นเลยทุกคน มันแย่งเข็มออกไปมากินเราว่าได้ลาพวกยิ่งกินเราว่าได้ ไม่ยังอ่ะ เหม็นตายบ่เห็นก็ละเอาซะดิที่มันแย่งเข็มสี่เลขเหมือนยืมจัก2,000เนี่ยเอา ฮะ ใครยืมเจ้าจัก2,000เนี่ย คอยบ่มีเงิน เอามื่อเช้าคือเบิก5,000พุ่น เบิกไปส่งงวดเมีย เอาเท่าที่ตายยังมีงวดอยู่ติ งวดเมียมันเบิดว่าเป็นนกพี่สิ้นเดือนมันถามเอารถ อุ้ยมันคือไทยบันผือให้ โอ้ยเพ่งด้วยเมาโดนด้วยเอามาคนนั้นน่ะ เฮ้ยอย่าวางสั้นสิต่อละไฟยืมจัก2,000นะ เจ้าสิยืมเงินข่อย ยืมเป็นหยัง โอ้ยก็ยืมให้มึงหันละ อืม ไอ้สีพ่ออะไรเห็นมามี่นี่ โอ้ย นี่วะเลยนี่ ข่อยก็บ่ทันได้วางหยังตัวเดี๋ยว ก็ สิ จอ หา ก็จ ว่า อ ข่อยบ่ใจเอาว่าตัวมีซ้ำนี่ล่ะ อุ้ยเงินตัวนี้ โอ้ยคนมองเงินตกเงิน โอ้ยมันคือเงินกูให้แท้แม่นบ่ เดี๋ยวกูนับมันก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1,000 เอ้ากูยืมมึง2,000มันคือกู1,000เดียว มันมีพันเดียว เอ้าแล้วแสดงว่ามึงเป็นหนี้กูอยู่1,000ตัวหัน อีหยังก็บ่ไม่ดู กูยืมมึง2,000 2,000 มึงให้กู1,000เดียวนี่ พันเดียว มึงเป็นหนี้กูอยู่1,000 โอ้ ตายอยู่ซื่อๆกูก็เป็นหนี้คนหนึ่ง เอาไป1,000ซะก่อน โอ้ หามาให้กูนะ เริ่มจะปวดหัว ไป แล้ว ขายของเมามาให้กูนะถ้าซ้ำกูบ่ให้มึงแล้วดิ บ่ยากหรอกข่อยมีแม่เฒ่าอยู่บ้านเธออยู่ นั่นละจื้อไว้ นับตั้งตีบัตรนี่เป็นต้นไป กูกับมึงเลิกเอิ้นกูเชียวเนอะ มึงจะบอกกูสับสนน้ำไหลหาหัวมึง มึงอย่ามาเอิ้นกูเชียว โตไปดิโตเจ้า เอามึงก็สู้แห้งแค่เดียวเนี่ยกูจะสู้มึงต่อนี่นะ โตเจ้าไม่ได้โต เช่าทุกไว้ กูไม่ได้โต กูคือจีโร่อีกนะ โตเจ้า เออ เมื่อมันนี่ก็ไหนอีน้องเยอะ ไม่บักไฟ น้องเยอะมัน กูที่ต้อยแขวไปเห็ดบักหมินหมานี่ล่ะ อุ้ย มึงก็ฟังกูได้ไหมล่ะฟังเหตุฟังผลได้ไหมน่ะ มันนี่เสียทุกใบทุกฟัง นี่ เจ้า มัน เข้าใจผมได้ไหม เข้าใจยัง การแสดงก็คือการแสดง แต่นั่นละที่ ผมก็บ่อยากเอิ้นดอกเซี่ยวน่ะมันมีผู้บังคับผม ให้บังคับหัวปอดมึง หัวหน้าวงตัวบังคับให้เอิ้น ไห้ ตลอด โอ้ยมันอยู่ใส่ระบักหลอดแต่นี่ โอ้ยเขาไม่รู้แล้วขยัน ก้อนหลอดอยู่ อีหลีนี่บ่โยพ่อ หือ สมมติผมเล่นมึงกันเป็นบาปในใจดิ บาปไม่ใจหยัง มาในใจตัวบ่ได้สิเอิ้นเซี่ยวอยู่นี่พ่อก็คือพ่อ ก็นั่นที่ล่ะ สิ่งใจผมก็รบนับถือมาตลอดบ่เคยสิล่วงล้ำคำเกินจักเที่ยวเข้าใจว่าถึง กู น้อย ก็ ก็ ได้เมื่อตั้งใจกับน้องฝ่ายกูกระบาลโอมโคงท้องถิ่มขึ้นกันกูว่าอยากพากแล้ว บ่ ถ้าบางข้ามให้กูเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน มึงบังดูตัวอย่างกูนี่ ขาวต่ออายุขึ้นลูกเก๊กนี่เป็นตาหักทำให้กูแจ้งตัวผู้ให้วะนี่
แม่อยู่ น่าเกลียดป่ะมึงวะ น่าเกลียด นั่นล่ะกูสิพามึงหนีจากศาลอีเสียง อย่างอีสาน เสียงอีสาน ไปเจ้า15เขาไปยุ่งไหนเขาไปเบิดตาย กูสิพามึงตั้งวงไหม ตั้งวง กูก็อัดแล้ว มึงก็อัดแล้ว มึงก็มีชื่อเสียงเรียกน้ำแล้วหมาตัวใดสิบ่หูจักมึง อัลบั้มโคตรงอก นั่นแล้ว ตายข้าวง เออ ใครกระจ้ำหมูมี เออ ลูกบ่มีเมียมีพอ นั่นละ ตั้งก็ตั้ง ตั้งวงไหมเลี้ยงอีหลาน พี่น้องจำได้ลูกหลานจำได้เหมือนสุคน แม่นล่ะ แม่น อันพี่น้องจำได้ปะครับวงเลี้ยงอีล้านครับ จำได้กล้องจับจำได้นั่นได้ยินว่าได้ยินว่า ตะกี้เขาไม่อีพอเลยเนาะ เออ มันอีพอเขาอยู่ใส เอ้ามันไปหากินข้าวเมาอยู่ทั้งไหนเนาะนี่เนาะ เอิ้นทำในเก้านะ พ่อมันไปหากินปลาขอนเนาะนี่เดี๋ยวกูน้ำหาก่อน อุ้ยบัดยังนี่ ว้ายชาเด้อด่าหาไล่ตับไล่ปอดมั่งบาดแนวหนึงน่ะนะกูหันใจน้ำกับว่าท่านพี่มาขันกูบ่มากันเลยที่บ่ไปพี่มากูจะพาไปตั้งวงไหมพีด้านรถเลี้ยงอีหลานต่ำเด้อซุ่มอยูรูมนั่นพีไกลๆนะถ้ามีการตายเกิดขึ้นบ่รับรองเด้อ ทำเร็วๆนะ จอดว้ายขับรถแม่ไม่ใช่มันขาดกูทางอ้อมพี่มาถอย รถถอยใส่เกียร์ถอยนะ เอาจังใดจังเอาสินกระโปรงกูมานุงกูคือแก้ไว้หัวบอลพุ่นโอ๊ยตัวซ้ำน้ำมาก่อนเนาะปัดของเจะของคือบอนุงหาไล่เลียดมึงของมึงไปอยุ่ใสโอ้นี่อยู่ในกระเป๋ากูมาตัวใดเอามาน่ะ มันเต้าตัวไฟมาก นี่หากิน นี่ของเจะของนี่หากินแน่มึงใส่มันมาถือหัวพี่หัวมันอยู่ทางใต้พี่ตีมันได้เบียงนี่ตีออกเบียงนี่มันหัวนึงมันคือหูจักตายไปแท้คุณน่ะตีออกกันล้มหัวคุณจ้วงคุณอ่ะชัวสร้างน้ำมาก่อน เร็วๆนะ สิพาตั้งเลี้ยงอีหลานนี่ใส่สูตรเขาก็เป็นคณะท่อน สุดทีมเจ้ากับเป้าไฟเนี่ยไปเร็วๆอย่างไรลูกไฟนะนั่นน่ะป้าดเมียคุณเจ้าวันเนี้ยบุยเซฟเป็นเซฟนะคะเมียยางโซ่ตัวแม่ยางโซ่ยางโซ่ครบทีมแล้ว ครบทีมแล้ว ห่วยมันแมนโบราณ รับงานรถบันนี่ พยงมันแมนโบราณ แมน สิแยกพวกมันโมแมนดิ เดี๋ยวสิมาแมนเดี๋ยวเนี่ย เจ้าคือยืมเงินแม่นกเจ้าติดหนีแม่นกเด้ ว่ายกูเป็นหนี้คนกูไม่ใช่หรอก คือเป็น ว่ายกูยืนได้ทำกูรักได้แล้วนะ คือเป็นยังสั่นคือสิบ่ใส่ เดี๋ยวสั้นแหละมันนิสัยของกูเว้ย เราบ่ให้แล้วเดี๋ยวเจ้าติดหนีเรา ในเงี้ยไงมันไปฟ้องเอาสารพระพุ่มพุ่น ติดหนีเราเจ้าเขาบอกว่า เป็นหนี้กูก็ไม่ใช่หรอกให้มันมาก คือยังเก็บบ่ล่ะ ว่าเก็บได้ไหนสุกกูแห้งก็ได้ เอาผู้ใดล่ะสุกเล่า เจ้านั่นละ แม่นกไปเจ้าไหนคือมาสุกพ่อย่องนี่ฮะแม่สุกแล้วบ่เหิงมาหันสุกจังไรแม่ยืนอยู่พี่ ยืนจะพูดคอยกี่ล่มกัน เจ้าล่มเอง หาเว่า เจ้าล่มเองถามพี่น้องเบิ่งแม่นี่พยานหลายคือหยังนี่ ถามพี่น้องก็ได้แม่นบ่พี่น้องแม่น้องสุกคอยบ่สุกนั่นได้ยินบ่หูได้ยินบ่ สุกอีเลียสุกแล้วกับบ่กล้ายอมรับเป็นบ่ เอาจังใดจังสิฮู้ว่าข่อยสุกเจ้าตาบอด ขึ้นมาไว้เนาะ เก่งหมดครอบครัว เก่งแล้ว ป้าติโทษก็ได้ยินแล้ว ไม่ยังแม่ ยืมเงินข่อยว่าสิบ่ใส่ว่าซั่นซ้ำก็นำสิพากันแยกวง ดิตักวง ผู้ใดล่ะคือจังว่าเจ้าของดังคักดังแน่แท้นี่แล้วอยู่รอนี่ละ3ตัวนี่ละ สามโต 3คน โอ้เป็นไปไม่หรอกแม่ แต่กระเจ้าสีว่าไปบ้านจะได้กันแต่สู่เสียงอีสานน้ำบ่ได้หรอก มัน เพราะ บ่ ว่า แม่นตั้งง่ายจังซั่นดอกตั้งวงหันน่ะฝ่ายเสียงอีสานน่ะ300 400 คน 30 กว่าปีพุ่นน่ะซัวสิมาฮอดป่านนี้โอ้ย300อย่างน้อตั้งยากของน้อวงซื่อๆตลอดจักรยานมีรอดเดียวมันยังเป็นวงได้มันบ่แม่นวงล้อไม่เอาอันนี้วงหัวลำวงดนตรีก็เข้าใจบ่
จะคุยเสียงอีสานมีอย่างเรียกร้านนี่ เอา บ่ล่ะ สิ ครับ เอาซับนี่กับพ่อเอาซับนี่กับพ่อก็จะเป็นต้องเอามากไม้ไกลกล่องเอาโคศกเนี่ยนี่โคศกเสียงอีสาน เนี่ยเอาข้อโซก่อน ข้อโซก็มีคือกันเรียกอีร้านเอาไปทีละอย่างนะเอาข้อโซออกมา แต่โคโซ โคศกเรียก มา กันใส่ เร็วๆมาไปอยู่เรื่องอีราน บ้านเดียว เอ้า เพราะต้องไปเอาไก่ดอกโคตรทก เนี่ย ใครล่ะ ว่าโคโซกับเมียมัน โคศก เมียข้อสองปีนั่นน่ะ แค่นั้นล่ะมึงจะว่าแอวมันอยู่ใส เอาขึ้นมายัดเยียดกันแถบบ้าน เอารอดเอารอด อีนี่เราเป็นแม่จำฝนบ่ตกมาหันกระย้อนมันนี่ล่ะ โอ้ ว่าเถอะบางแรงอ่ะฝนกำลังฝนบ่ลิ้นร่มมาบ่อยจำฝนลิ้นเถอะ หัวเป็นยังไงครับได้ อัน เนาะ ธรรมดาเสียงอีสานก้อนสิรินสิมีพ่อใหญ่หลอดเราสิบอกก่อน บักหมอดตัวหันน่ะ มาแล้ว มันสิข้อศกอีหยัง ข้อโซแหละครับป้าจะดูถูกกับปานนั้นไหม เออ เสียงว่าสั่นโอ้ยสุดยอด เสียใจเด้อเสียงพ่อใหญ่หลอดแหงเสียงมีอำนาจ เสียงมีอำนาจ เออ ทั้งนี้มีฮอดยโสธร มันจังหวัดเหรอเด้หัวหน้าก ระซัง เอาลองเทสเสียงมึง เอาเทเสียงมึง เทส เอ้าเจ้าแลนจังพอยง ญาติพ่อหลอด มันโมเมนต์พอรอดเสียงบักมอดเสียงบักมอด เอามาให้คือทางแม่มึงแทกกันนะ ว่าคือกันไอ้คนมันจีอยาก ก็ตื่นไว้เหรอ โอ้ พี่น้องครับนี่พานอันโฆษณามาแล้วครับอัสปอร์ตโฆษณาต่างๆเป็นเพิ่นละเนี่ย ขี่คุย บอกคุยซื่อ ลองโฆษณาเบิ่ง ๆโฆษณาลองโซ่เลย โฆษณา โซ่เสียง พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่ด้านหน้าด้านไหนสนใจซื้อ5 โอ่งตรามังกรไว้ใส่น้ำดื่มกันนะโอ่ง โอ้ยมันโมเมนต์โฆษณาโอ้ย โฆษณาอีหยังสัตว์ โฆษณาคอนเสิร์ตต้านภัยยาบ้า เออ คอนเสิร์ตเลี้ยงอีลอนผู้นำทีมก็คือปอยไฟ นี่ เออ บ่ยากบ่ยาก ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานมินิมาร์ท เฮ้ยเพราะว่าเป็นร้านขายฮอน มันโมเมนต์ร้านค้าดิ เฮ้ย บันเทิงศิลป์อิหยังก็ว่าไป ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานอินคอนเสิร์ต นี่ คือแล้วคือแล้วคือแล้ว ท่านจะได้พบกับกองคารวาบันเทิงมากกว่า 4 ชีวิต เสียงอีสานพี่จีลอยหาเลย ว้ายแม่มึงเสียวหัวไหมดิเมื่อหาวแท้เอ๊ะหมาดิ อ้าวปุ่นก็ ต่อ ว่าไป ชุดไฟแสงสีเสียง เวทียักษ์ใหญ่ ไม้แผ่นเดียว เสียงอีสานแบบสั้นเก้าสั้นไม่แพ้เดียว ว้ายมาหอมไปแต่เหี้ยวเถอะนะอยู่ซื่อๆนี่เพียงเขาโฆษณาอยู่อ่ะ ว่าไป ท่านจะได้พบกับผู้นำทีมงาน ไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดจากจังหวัดหนองคาย เป็นลูกชายหัวฝีหัวหนองของคุณแม่ใหญ่จันทร์ ก็เป็นถึง โอ๊ย แค่ ตายซะ หัวแก้วหัวแหว หัวน ผีหัวหนอง โอ้ยมันว่าเป็นตะกี้เดียนหัวผีหัวหนวงวะนี่แม่ แก้วหัวแหวน เอาปะนั่นตีหัวแก้วหัวแหวน โอ้ ว่าไง เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ใหญ่จันทร์และคุณพ่อใหญ่ เอาตาแม่กับพ่อเราเจ้าพ่อต่อเด้อ จัก ไม่ไหลพูดพ่อ คนแร เจ้าก ที่ ของฉายา พระเอกน้อย ปอยฝ้ายมาลัยพร เจ้าของผลงานเพลงตลกอกหักอลือลั่นสนั่นฟ้า และพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดี กับชุดใหม่ล่าสุด ชุดสีซองให้ควายฟัง ป้าบเขาตีเดือนเนี่ย มือซ่อคนเสา มือซ่าคนสาว
อุ้ย เอากูขึ้นมาผิดหลายหมอง เอาบ่เป็นหยังเสียงพานแล้ว ทันแล้ว ซ้อมกันไหม ว่าเป็นหยังแก้ไขได้ฮะ ไปจับมือแฟนเพ่งเนี่ย ที่เอามา ถ้าขนาดท่านนี่จับแต่มือกับพ่อ โอ้ แก่จังน้อยก็ได้เงินทอดตัว เป็นจังไดครับเสียงครับ แน่นอน แน่นอนบ่ครับ ซ้ำเนี่ย ซ้ำนี่ เห แห ร ละ อครับ เห็นบ่เสียงอีสานมีหยังบ่นี่ เออ ยืนเคเลมาบ่ โอ้ยยืนเคเลหมาจังได ว้า ภาษาขั้วโศกซ้ำนั่นสาบักมอด เขาบ่ทันได้ปล่อยลูกแพร่ไหมไทย เอา อ้า ช่วงเวลาต่อไปนี่เฮาสิปล่อยลูกแพ้ไหมไทย แม่น พ่อเสียงอีสานสิปล่อยลูกแพ้ไม้ไทย เออ บ้างหันใส่โซไว้หลังห้านท่านบ่ ใจโสจังไหนมันบ่มาแนวกัดไก่ได้อยู่เนี่ยเขาจิเปิดโตนักร้อง ที่เปิดตัวนักร้อง เออ โอ้ยแต่ใส่สุดเต้นนุ่งน้อยห่มน้อยออกมาเต้นกับว่าเป็นตาเบิงแล้ว ส่วนนักร้องที่เปิดตัวว่าไอ้ไผที่มายืนฟังว่า โอ้ย หัวหัง หัวระยะ สีกปากเด้น ฉีกรอดคันว่าปากกูเป็นปลาแดก เอา พูดว่ามันเสียกีฬา แค่ ว่า ว่าที่เขาทางไหนนั่นก็ได้ บ่ต้องฟังแม่บ่ต้องฟัง เต้าเขาทางไหนก็สร้าง ไปเอาเศษเหล็กนี้ซะก่อนนี่ เศษเหล็กไผ ป้าดดูแค่จะได้จังหวะเศษเล็กเสียใจเด้อรถเลี้ยงอีร้านเด้อนี่เด้อตั้งตัวนี้กระดาวเมื่อ8 ปีใส่งวดยังบ่เบิดอยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย โอ้ยกูมาอยู่นี่กูก็จะได้มาซอยทรงงวดเล็กนี่ตัวนี่ คิดผิดคิดไม่ได้เด้อเท่ามอด แม่ให้โอกาสเด้อขึ้นมาหาแม่นก เสียใจบ่มีผู้ใดอยู่นั่งดอกไม่อยู่นั่งบอกฝ่ายเบิด เสียใจเด้อเขาบ่ได้เว้าน้ำเด้อปล่อยฝ่ายเด้อเขาเว้าน้ำเท่ามอดเด้อ อันเบ้าเพื่อนตาโค้งๆตาทำๆจังสิไปตายทั้งใดก็ไปโลด ปุ้ยขาโค้งตาทำๆสิไปทางไหนก็ไปเลย ไปเลย จะคุยปานนั้น เดี๋ยวถ้าเสียงอีสานขาดไฟเมื่อไหร่ แล้วเธอจะรู้สึก ให้เพื่อนจับน้ำแนวกล้องรถจับแต่ผู้เดียว เสียกันห้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ เข้าไป มึงได้ยินบ่เพิ่นว่าให้นั่นน่ะ ไม่ยัง ขาโค้งๆตาทำมึงก็เปลี่ยนบุคลิกไหมในเปียง เห็นจังไหน ย่างแบบไม่ย่างให้มันโค้งขาน่ะเนี่ยย่างจังสินี่ย่างไหม เอาลูกแพ้ไหมไทยสิออกมาแล้ว เรียกอีรานให้อยู่แผ่นเดียว เอาเดี๋ยวคือเสียงอายุแผ่นเดียว เอาบางนึงประกาศว่ามีไม่แผ่นเดียวเด้ ขั้วโศกประกาศไปแล้ว ไม่แผ่นเดียวไปยืนโฮมกันยังหัน โอ้ยโหจักสิกูประกาศจัก10 แผ่นก็ดีเนาะ ห้ากว่า แค่เดียวก็อยู่ โอ้ยจากแผ่นมันกับสนานอยู่แล้วเหรอทั้งเนี้ย ตั้งข้าวเดียวก็ได้เด่นแล้วเฮ้า ปล่อยหน่อยแม่เนาะ ปล่อยแบบตื่นเต้นเด้อ ตื่นเต้นเนาะ ช่วงเวลาต่อไปนี้ พี่น้องจะได้พบกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อลูกแพรอุไรพร